สวัสดีครับวันนี้จะมาลองทดสอบ Daylight DRL นะครับว่าเป็นยังไงบ้างตอนนี้รถล็อกอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะลองกดปุ่มล็อกซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับลองดูว่าจะเป็นยังไงสังเกตว่าตัว DRL นะฮะจะกระพริบทั้งหมด10ครั้งแล้วก็ตามด้วยไฟฉุกเฉินทั้งหมด5ครั้งนะครับแล้วก็ถ้าเกิดผมกดปุ่มเปิดรถนะฮะ1ครั้งดูนะฮะเป็นยังไงสังเกตตัว DRL นะฮะตัว DRL ก็จะกระพริบ2ครั้งนะฮะแล้วก็ตามด้วยไฟฉุกเฉินแต่คราวนี้ผมจะไม่ล็อกรถนะฮะจะให้มันล็อกอัตโนมัตินะครับลองมาดูว่าตัว DRL จะทำงานยังไงบ้างรอสักครู่นะครับตัว DRL ก็จะกระพริบ1ครั้งนะครับแล้วก็ตามด้วยไฟฉุกเฉินแล้วก็ถ้าเกิดผมกด AUX 1ครั้งเนี่ยตัว DRL จะไม่ทำงานนะฮะจะติดแต่เฉพาะไฟฉุกเฉินเดี๋ยวลองดูนะฮะอันนี้ผมกดตัว AUX แล้ว1ครั้งโอเคแล้วก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งถ้าเกิดผมกดปุ่มล็อกซ้ำ1ครั้งลองดูนะฮะโอเคครับมาดูอีกเคสหนึ่งครับเคสนี้เป็นกรณีที่ว่าผมกดล็อกรถไว้อยู่แล้วก็ไปไม่ได้เปิดปุ่มเปิดล็อกรถจากรีโมทแต่เป็นการไขกุญแจที่ประตูฝั่งคนขับนะฮะอันนี้จะเป็นลักษณะเหมือนกับการแจ้งเตือนบุกรุกนะฮะสังเกตว่าตัว DRL นะฮะจะติดตลอดนะครับแล้วก็ตัวไฟฉุกเฉินก็จะกระพริบตลอดแล้วก็จะสลับกันอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะฮะซึ่งลักษณะการทำงานนี้ถ้าเกิดเราเปรียบเทียบเหมือนกับตัวไซเรนถ้ามันเป็นไซเรนมันก็จะร้องแต่ครั้นี้เราเปลี่ยนจากไซเรนเป็นDaylight DRL มันก็จะติดตลอดตามที่เห็นนะครับสวัสดีครับวันนี้ผมหลังจากติดตั้งเสร็จก็ได้เอามาทดสอบเช้านี้นะครับคันนี้เป็นVolvo V70 2.3T ปี 2000 นะครับได้มีการนำเอา Daylight DRL มาใช้แทนเสียงไซเรนที่ชุดสัญญาณการขโมยนะครับลองมาทดสอบกันเลยนะครับตอนนี้ตอนนี้รถล็อกอยู่นะครับผมจะลองกดล็อกซ้ำนะฮะ1ครั้งลองดูนะครับไฟ DRL ไฟ DRL ด้านล่างจะกระพริบ10ครั้งนะครับแล้วก็ตามด้วยไฟฉุกเฉินจะกระพริบทั้งหมด5ครั้งแล้วก็ถ้าเกิดผมกดปุ่ม AUX 1ครั้งมันก็จะกระพริบแต่เฉพาะไฟฉุกเฉินเท่านั้นนะครับแล้วก็ถ้าผมกดปุ่มเปิดล็อกก็จะเป็นอย่างนี้ฮะ1ครั้งตัว DRL ก็จะกระพริบ2ครั้งนะครับตามด้วยไฟฉุกเฉินแล้วก็ถ้าเกิดว่าผมไม่ได้ล็อกนะฮะแล้วก็ให้มันล็อกอัตโนมัติเดี๋ยวลองดูนะครับว่าจะเป็นยังไงต่อก็ตอนนี้ล็อกแล้วครับไฟ DRL จะกระพริบ1ครั้งตามด้วยไฟฉุกเฉินแล้วก็ผมกลับมากดล็อกอีก1ครั้งนะฮะก็จะเหมือนทีแรกที่กดล็อกไว้อันนี้ฮะอันนี้เป็นการนำเอาตัว DRL มาใช้แทนไซเรนชุดสัญญาณการขโมยนะครับซึ่งควบคุมด้วยรีโมทก็หลายๆท่านพอเห็นแล้วก็จะแปลกตาดีนะฮะแล้วก็สามารถเห็นชัดเจนนะฮะทั้งขึ้นรถลงรถลองดูนะครับเป็นไอเดียอีก1เคสนะครับอันนี้เป็นเคสกรณีที่เรากดสัญญาณกันขโมยล็อกไว้แล้วเราก็ไปไขกุญแจที่ตัวรถแล้วก็เปิดมาสังเกตว่า DRL ด้านล่างจะติดตลอดนะครับแล้วก็ตัวไฟฉุกเฉินก็จะกระพริบจะเป็นตามนี้ครับ